สวัสดีครับเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศสถานการณ์ฝนทั่วไทยและที่สำคัญครับวันพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ใครจะเดินทางท่องเที่ยวทั้งในไทยเองต่างประเทศเองมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยครับว่าภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้างมาเริ่มต้นที่เมืองไทยของเรากันก่อนครับแน่นอนตอนนี้สถานการณ์ฝนยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้เป็นในช่วงที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงนะครับแต่ว่าฝนเหนือครับปัจจัยสำคัญอย่างร่องฝนตอนนี้ได้ขยับขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยฝนเหนือหลังจากนี้จะลดลงแต่ว่าอีสานยังคงมีตกอยู่บ้างนะครับส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นยังคงพัดปกคลุมเมืองไทยอย่างต่อเนื่องภาคกลางตอนล่างภาคใต้ฝั่งอันดามันยังคงต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนสถานการณ์คลื่นที่ยังคงแรงเป็นระยะโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับนี่คือ1ปัจจัยครับที่คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนที่ฮ่องกงอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันอาทิตย์นะครับเป็น depression ที่ก่อตัวขึ้นและคาดการณ์ว่าในช่วงวันอาทิตย์นี้อาจจะทำให้ที่ฮ่องกงอาจจะต้องเจอฝนตกหนักอีกครั้งจากสถานการณ์ของ depression ที่ก่อตัวณขณะนี้นะครับแต่อาจจะไม่รุนแรงมากเหมือนปาคาฮาโตะนะครับเพราะว่าตอนนี้บริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นมีพายุอีกหนึ่งลูกนะครับชื่อว่าซ่านวูพายุลูกนี้ใหญ่เลยทีเดียวนะครับมีการเหนี่ยวนำเอากระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลางและทิศทางการเคลื่อนที่นั้นมีการเลียบไปบริเวณชายฝั่งทางทิศตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นนะครับคาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อประเทศญี่ปุ่นในช่วงต้นสัปดาห์หน้าโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนอย่างเช่นซัปโปโรฮอกไกโดใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวก็ติดตามสภาพอากาศสถานการณ์พายุลูกนี้ด้วยมาดูที่เมืองไทยของเรานะครับเปรียบเทียบเมื่อวานนี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวบริเวณทางตอนบนของไทยซะเยอะเลยนะครับจุดสีแดงสีเขียวคือบริเวณที่ฝนตกอย่างหนักหลังจากพรุ่งนี้ไปฝนนั้นก็จะลดลงนะครับนี่คือวันนี้นะครับจะสังเกตว่าจุดสีแดงสีเขียวนั้นหายไปค่อนข้างเยอะนะครับไปดูวันเสาร์ครับจะสังเกตว่าพื้นที่สีฟ้าน้ำเงินนั้นค่อนข้างที่จะจางในบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนตอนกลางลดลงแต่ว่าฝนตอนบนนั้นยังคงตกอย่างต่อเนื่องแต่ก็จะน้อยกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้ที่สำคัญครับการติดตามสภาพอากาศการตรวจสอบสถานการณ์ภัยทางธรรมชาติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นระยะในระยะนี้ในช่วงพื้นที่ที่มีจุดเสี่ยงภัยต่างๆคงต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันท์ พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ